หมอมาอย่าบังสิยังพระอาทิตย์จะขึ้นแล้วป้ามายืนนี่ยืนนี่แม่ถ่ายมันหนึ่งดีถ่ายคลิปอยู่เอาเวลาตอนเช้าขึ้นนั่นแหละพูดด้วยสิค่ะต้อง วันนี้ผมอยู่นะวันนี้ผมอยู่ที่ภูเรือมาดูพระอาทิตย์ขึ้นค่ะมือผมสั่นไปหมดแล้วอ่ะมือแข็งเลยหมอมาลอกเขาด้วยอ่ะไม่เป็นไรนะตอนเช้าที่ภูเรือค่อยเย็นนะเย็นมากด้วยติด9 องศาอืมมีเสียงวัดด้วยอืมจะขึ้นแล้วนั่งรอมจะ2 ชั่วโมงแล้วมันจะมาถ่ายคลิปโน่นดวงอาทิตย์ไกลสุดๆพอใช้กล้องถ่ายเห็นเป็นจุดๆเลย ต้องมาดูด้วยตาใหญ่ๆตอนนี้ก็หนาวติด9 องศาหนาวหนาวที่ภูเรือนี่หนาวหนาวจนแขนเป็นน้ำแข็งแล้วอ่ะดูดิน้ำแข็งอ่ะพระอาทิตย์มาแล้วเปล่ามาละนั่งรอหลายชั่วโมงที่จริงมันใหญ่มากเลยนะแต่ต้องมาดูตาด้วยตัวเองในกล้องมันเล็กเลยไม่กี่พิกเซลเองแสบตามากแสงทองอารามสีทองแสงสีทองแสงสีทองเดี๋ยวขอจบคลิปแล้วนะครับ